ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. اللهم لا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فارده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تستنسنا يا رب العالمين. Wa qala ta'ala, dan telah berfirmanlah ia Allah Ta'ala, lu'inal ladzina kafaru min bani Israila ala lisani Dawud wa Isa bani Maryam. Allah Ta'ala kata, lu'inal ladzina kafaru, dilaknatkan akan segala mereka kafaru yang kufur oleh mereka itu, min bani Israil, han keadaan mereka itu daripada bani Israil. Lu'ina ala lisani Dawud, ke atas lidah Nabi Dawud, wa Isa bani Maryam, dan ke atas lidah Nabi Isa ibni Maryam. Allah Ta'alaได้กล่าวว่าอัลลอฮฺ Ta'ala นั้นได้ทำการละนัดกับบรรดาผู้ซึ่งที่เขานั้นปฏิเสธอัลลอฮฺ Ta'ala จากพวกบันิอิสราเอลอัลลอฮฺ Ta'ala ได้ทำการละนัดตามลิ้นของท่านนบีดาวูดนบีดาวูดต้องการที่จะให้อัลลอฮฺ Ta'ala ทำลายล้างพวกบันิอิสราเอลและนบีอีสาหมายความว่าหลังจากที่ว่านบีดาวูดและนบีอีสาเนี่ยได้ทำการเรียกร้องประชาชาติของท่านไปสู่อัลลอฮฺตะอาลาแต่พวกนี้มันดื้อดึงหลังจากนั้นนบีดาวูดและนบีอีสาก็ดุอากับอัลลอฮฺตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาทำการลงโทษกับผู้ที่ปฏิเสธอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำการละนัดอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำการสาปแช่งอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำการลงโทษกับพวกบันิอิสราเอลตามการขอของนบีดาวูดและตามการขอของนบีอีสากอลันอะไรข้างในบอกกอละฟิลคอซิน telah berkata la ya sahibul khazin เจ้าของคิตาบคอซินนี้ได้กล่าวฟิลคอซินในคิตาบคอซินว่ากอละอักษรุลมุฟัสซิรีนส่วนมากจากอุลามะที่ทำตัฟซีรได้กล่าวว่าฮุมอัลลดีนะกะฟารูเนี่ยอัศฮาบุสซับตีบรรดาพวกที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺตะอาลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทำการสาปแช่งนั้นก็คืออัศฮาบุสซับตีก็คือพวกที่ไปหาปลาวันเสาร์ไปจับปลาในวันเสาร์ลัมมะตาดาววัสตอดูในขณะที่พวกเขานั้นได้สร้างความเกินเลยอัศฮาบุสซับตีและก็วัสตอดูและพวกเขานั้นไปล่าปลาฟิสซับตีในวันเสาร์อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงห้ามเอาไว้แล้วนบีของพวกเขาได้ทำการห้ามไว้แล้วว่าอย่าไปทำการจับปลาในวันเสาร์แต่พวกนี้มันเกินเลยสุดท้ายแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ละนัดอัลลอฮฺตะอาลาก็สาปแช่งฟะกอลดาวูดนบีดาวูดได้กล่าวว่าอัลลอฮุมมันอันฮุมโอ้อัลลอฮ์อินอันฮุมละนัดolehmu akan mereka itu ขอพระองค์จงได้โปรดทำการละนัดทำการสาปแช่งกับพวกนี้ด้วยเถิดวะจะอันฮุมกิรอดาตันและขอพระองค์จงได้โปรดทำพวกเนี้ยกิรอดาตันกิรอดาตันวะจะอันฮุมอัศฮาบัสซับตีขอพระองค์จงได้โปรดทำกับพวกอัศฮาบุสซับตีเนี่ยกิรอดาตันให้กลายเป็นลิงกิรอแล้วก็ฟามุซิคูmaka ditukarkan akan mereka itu ashabus sabti
กะดาลิกะไอกะกิรอดะกันหลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาก็ทำการอะไรทำการเปลี่ยนรูปของพวกเขานั้นให้กลายเป็นรูปของลิงสาปแช่งจากมนุษย์กลายเป็นลิงวะกิสซะตุฮุมฟีซูเราะตินอาราฟกิสซะของพวกเนี้ยประวัติของพวกอัศฮาบุสซับตีเนี่ยอยู่ในซูเราะตุนอาราฟไปเปิดดูได้ในซูเราะตุนอาราฟยุคที่8ซูเราะตุนอาราฟแผ่นที่5วะอีซาอิบนุมารยัมกอลาอีซากอลาคอซินหรืออัศฮาบุลคอซินเจ้าของกิตาบคอซินได้กล่าวว่าวะฮุมอัลลดีนกะฟารูเนี่ยก็คือกุฟฟารุอัศฮาบินมาอิดะห์ก็คือพวกอะไรพวกที่ปฏิเสธอัศฮาบุลมาอิดะห์พวกที่ได้รับสำรับอาหารที่มาจากฟ้าพวกนี้หลงอยู่ในอะไรในทะเลทรายดิออกไม่ได้กลับไม่ถูกไม่มีอะไรจะกินสุดท้ายได้อัลเลาะห์ตะอาลาก็ส่งอะไรมาอิดะห์มาถาดอาหารมาจากฟ้าลัมมาอากาลูมินฮาในขณะที่พวกเขาได้กินมินฮามินันมาอิดะห์แล้วก็วัดดะคอรูdan menyimpan oleh mereka itu ibad dan akli และพวกเขานั้นก็เก็บกักเอาไว้หมายความว่าอะไรนบีอีสาบอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงกินกินเสร็จแล้วก็ห้ามเก็บเอาไว้เหลือให้คนอื่นล่ะสุดท้ายแล้วพวกนี้มันก็เคียนะมันก็เบียดเบียนมันไม่ตามคำสั่งของท่านนบีอีสามันก็เก็บเอาไว้ล่ะเก็บเอาไว้ล่ะวะลัมยุมินูและพวกเขาก็ไม่อีหม่านกอละอีสานบีอีสาก็จึงกล่าวว่าอัลลอฮุมมันอันฮุมวะจะอันฮุมกอนาซีรอโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์จงได้โปรดทำโทษกับอัศฮาบุลมาอิดะห์เนี่ยวะจะอันฮุมกอนาซีรอและขอพระองค์จงได้โปรดทำพวกนี้ให้เป็นบาบีให้เป็นหมูฟามุซิคูกาดาลิกาmaka ditukarkan rupa mereka itu ashabul maidah kadzalika ay ka khanazir Allah Taala ก็ทำการเปลี่ยนรูปพวกนี้กลายเป็นรูปหมูวะกีลาอินนาดาวูดาวะอีซาบุชรันบิมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะละนั้นไม่ยุกฟารุบิฮิkenapa zalika bermula demikian itu serapสิ่งดังกล่าวเนี่ยเขาได้บอกว่าอัลละนุbisababi isyanihim wa tidaihim การที่อัลเลาะห์ตะอาลาสาปแช่งด้วยสาเหตุการที่พวกเขานั้นทรยศต่ออัลเลาะห์ตะอาลาวะติดาอิฮิมและการที่พวกเขาเกินขอบเขตการที่อัลเลาะห์ตะอาลาละนัดพวกนี้นะบีมาอัศาbisababi ma asau dengan sebab barang yang derhaka mereka ituด้วยสาเหตุสิ่งที่พวกเขานั้นได้ทรยศฝ่าฝืนwa kanu dan adalah mereka itu alladzina kafaru ya'taduna melampaui mereka itu พวกเขานั้นเกินขอบเขตเขาให้จับปลาได้แต่ว่าอย่าจับวันเสาร์มันก็เกินเขาว่าให้กินได้หมายได้แต่อย่าเก็บมันก็เก็บมันเกินขอบเขตด้วยเหตุนี้แหละอัลเลาะห์ตะอาลาจึงละนัดพวกนั้นกานู adalah mereka itu alladzina kafaru la yatanahuna tidak larang mereka itu tidak larang melarang mereka itu พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ห้ามปรามซึ่งกันและกันไม่ยอมห้ามกันและกันหมายความว่าไม่ยอมตักเตือนทิ้งการตักเตือนซึ่งกันและกันมันแบ่งออกเป็น 2-3 พวกใช่ไหมพวกหนึ่งอะไรพวกหนึ่งห้ามพวกหนึ่งนั้นอยู่เฉยๆไม่ห้ามมันมีไปดูในประวัติของแกไปดูในประวัติของพวกนี้พวกหนึ่งนั้นไม่ทำแล้วก็ไม่ห้ามพวกหนึ่งนั้นอะไรไม่ทำด้วยแล้วก็ห้ามด้วยแล้วก็พวกหนึ่งก็คือว่าไม่ทำแล้วก็
ไม่ทำแล้วก็ไม่ห้ามตกลงว่าพวกเขาเหล่านั้นลายาตนาเฮานะไม่ห้ามปรามซึ่งกันและกันan mungkarin daripada perkara yang diingkar oleh syarah fa'aluhu maka perbuat mereka itu oleh mereka itu alladzina kafaru akan dia akan mungkar หลังจากนั้นพวกเขานั้นก็ทำของมุงการlabik sama kanu yaf'alun sejahat-jahat barang yang adalah mereka itu alladzina kafaru yaf'aluna perbuat mereka itu ชั่วที่สุดชั่วที่สุดของสิ่งที่พวกเขานั้นได้ปฏิบัติก็คือการที่พวกเขานั้นอะไรไม่ห้ามปรามซึ่งกันและกันจากของมุงกัรอะไรWaqala ta'ala dan telah berfirmanlah ya Allah Ta'ala la Allah telah ada tรงตรัสในอัลกุรอานว่าwa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur wa qul dan kata olehmu ya Muhammad oh macam jong kau เถิดว่า al haqqu bermula kebenaran itu สำหรับความสัตย์จริงนั้นของฮักนั้นของสัจธรรมนั้นนะmir rabbikum daripada Tuhan kamu yakni jaa mir rabbikum datanglah ia al-haqqu mir rabbikum daripada Tuhan kamu เจ้าจงกล่าวเถิดว่าของสัจธรรมนั้นน่ะมันมาจากพระเจ้าของสุดเจ้าหมายความว่า faman syaa'a maka barang siapa menghendaki la ia rabbukum ai an imana ฉะนั้นเมื่อว่าของฮักเนี่ยมันมาจากพระเจ้าของสุดเจ้าไม่ได้มาจากผู้หนึ่งผู้ใดหรือว่าไม่ได้อยู่บนความสามารถของผู้หนึ่งผู้ใดหากแต่ว่าของสัจธรรมนั้นมันมาจากพระเจ้าของสุดเจ้าฉะนั้น faman syaa'a maka barang siapa menghendaki la ia rabbukum ai an imana ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ว่าพระเจ้าของเจ้านั้นต้องการที่จะให้เขาอีหม่านฟันยุมินmaka hendak berimanlah ia man danเขาก็จงiman wa man syaa'a maka barang siapa yang menghendaki la ia rabbukum ai an kufra และบุคคลใดก็ตามที่เขานั้นประสงค์เดี๋ยวรู้ว่าจะกลับไปหามัน faman syaa'a maka barang siapa menghendaki la ia man ai an imanaดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่เขาต้องการจะอีหม่านฟันยุมินมาก็หันเราเบิดอีหม่านละเอียมันดังนั้นเขาจงอีหม่านว่ามันชาอะdan barang siapa menghendaki la ia man ai an kufra และบุคคลใดก็ตามที่เขาต้องการที่จะปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ตะอาลาต่อพระเจ้าของสุดเจ้าฟันยักฟุรมาก็หันเรากุฟรละเอียมันดังนั้นเขาก็ต้องปฏิเสธอันฮักกุขบารุนมุบตะดะอุนมะฮซูฟุนmir rabbikum halun au sifatun faman syaa'a yu'min wa man syaa'a yakfur ai la ubali หมายความว่าฉันนั้นจะไม่สนใจบิอีมานิมันอามานะกับการอีหม่านของผู้ที่อีหม่านว่ากุฟริมันกาฟรและการกุฟรของผู้ที่กุฟรฉันจะไม่สนใจหรอกฉันจะไม่สนใจเพราะของสัจธรรมนั้นคือมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากผู้หนึ่งผู้ใดฉะนั้นฉันจึงจะไม่สนใจไปยังการอีหม่านของผู้ที่อีหม่านและฉันจะไม่สนใจไปยังการกุฟรของผู้ที่กุฟรwa qala ta'ala dan telah berfirman ya Allah Ta'ala fasda bima tu'mar fasda bima tu'mar ai ijhar
zahir olehmu ya Muhammad โอ้มูฮัมหมัดเจ้าจงให้เปิดเผยนะอิจฮัดเจ้าจงให้ดังนะเจ้าจงให้ดังนะเจ้าจงให้ดังนะเจ้าจงทำให้ดังเจ้าจงทำให้เปิดเผยบิมาตุมัรนะdengan barang dengan barang yang disuruhkan dengan barang yang disuruh dengan barang yang disuruhkan di kau bihi biman ท่านจงให้ดังกับสิ่งซึ่งที่ว่าท่านั้นถูกใช้ dengan barang yang disuruhkan di kau bihi biman ท่านจงให้ดังนะท่านจงให้เปิดเผยกับสิ่งที่ว่าเจ้านั้นถูกใช้ด้วยกับสิ่งนั้นอะไรล่ะมาตุมัดเนี่ยมินัดดะวะตีอิลาเตาฮีดิลละก็คือการเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การเตาฮีดต่ออัลเลาะห์ตะอาลาเจ้าจงเปิดเผยออกมาเจ้าจงให้ดังออกมาการเรียกร้องมนุษย์ไปสู่การรู้จักอัลเลาะห์ตะอาลาอายะห์นี้ก็คือเป็นอายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีเปิดเผยการเรียกร้องได้แล้วแต่แรกๆนี่คืออัลเลาะห์ตะอาลาให้ซุ่มซ่อนกันช่วงที่ว่าอิสลามยังไม่เข้มแข็งอิสลามยังไม่แข็งแรงตอนนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาให้ท่านนบีเรียกร้องมนุษย์แบบลับๆแบบลับๆเพราะตอนนั้นอิสลามเรายังไม่แข็งแรงแต่หลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้ฮิดายะห์แก่ท่านอุมัรมาแล้วหลังจากนั้นอิสลามก็เรียกร้องแบบเสียงดังได้เลยอัลเลาะห์ตะอาลาก็ใช้เรียกร้องแบบเปิดเผยไปเลยไม่ต้องไปกลัวผู้กุฟาร์เพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลารับดุอาของท่านนบีแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาต้องการที่จะให้อิสลามเข้มแข็งโดยกับคนหนึ่งคนใดจากสองคนอุมัรกับใครนะสุดท้ายได้อัลเลาะห์ตะอาลาเลือกอุมัรหลังจากนั้นก็นบีก็ฝึกสั่งใช้ให้เรียกร้องมนุษย์ไปสู่อัลเลาะห์ตะอาลาด้วยกับแบบดังๆฟัสดะบิมาตุมัรวะกาลตะอาลาอันจัยนาtelah kami melepaskan Allah telah บอกว่าเรานั้นได้ทำให้ปลอดภัยalladzina yanhauna akan mereka yanhauna yang melarang mereka itu alladzina กับบรรดาผู้ซึ่งที่พวกเขาเหล่านั้นห้ามปรามกันอานิสุอิ daripada kejahatan จากความชั่วใครก็ตามที่ห้ามปรามจากความชั่วเนี่ยเรานั้นทำให้พวกเขานั้นพบกับความปลอดภัยwa akhadna dan kami mengambil และเรานั้นได้เอาอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าเรานั้นได้เอาalladzina zalamu akan mereka yang zalim mereka ituกับบรรดาพวกที่ซอลิมakhadna bi'adzabin ba'isin dengan azab yang bersengatan ba'isin ay syadidin ด้วยกับอาซาบด้วยกับโทษทันที่รุนแรงbima kanu yafsukun dengan sebab barang yang adalah mereka itu alladzina zalamu yafsukun fasik mereka itu ด้วยกับบาปด้วยกับสาเหตุของบาปซึ่งที่พวกเขานั้นได้ฟาซิกได้ทำความผิดได้ทำความชั่วข้างในบอกบิซาบาบิฟิสกิฮิมด้วยสาเหตุความฟาซิกของพวกเขานั้นการที่พวกเขานั้นออกจากการต่ออัตwan ayatu fil babi dan berdasarkan ayat-ayat pada ini bab และสำหรับบรรดาอายะห์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาพูดที่ความหมายของมันเกี่ยวพันกับบาปเนี้ยบาปที่ว่าอัมรุบิลมะรูฟวันนาฮยุอานินมุนกัรกะซีรอตุนมะลูมาตุนอายะห์เหล่านั้นมากมายเหลือเกินมะลูมาตุน lagi pula dimaklumkan akan dia akan ayat ituเป็นอายะห์ที่ว่ามะลูมมะลูมใครๆก็รู้ไอ้ฟิลกุรอานมะลูมในอัลกุรอานwa ammal ahadisu dan adapun berdasarkan hadis-hadis itu aifin babi kasiratun ma'lumatun เหมือนกันและสำหรับบรรดาหะดีษของท่านนบีฟินบาบีpada ini bab kasiratun ma'lumatun ก็มีอยู่มากมายเหมือนกันแล้วก็มะลูมด้วยฟันอัวลุไอฟันหะดีซุนอัวลุอันอบีซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอลAbu Sa'id
Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu bersabda la ya Rasul. Abu Sa'id Al-Khudri ได้กล่าวว่าฉันนั้นได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงตรัสว่ามันรออามินกุมมุงการัน barang siapa lihatlah ia man minkum daripada kamu mungkaran akan perkara yang diingkarkan oleh syarak บุคคลใดก็ตามจากสุดเจ้าเนี่ยที่ได้เห็นกับของมุงการของที่ว่าชะเราะห์ให้การปฏิเสธนะใครก็ตามที่เห็นความชั่วฟันยูกอยิดมาก็หันดะ mengubahlah ia man hu akan dia akan mungkar dan เขาจงเปลี่ยนแปลงเขาจงยับยั้งเขาจงเปลี่ยนแปลงของมุงการนั้นนะบิยาดี dengan tanganมันด้วยกับมือของเขาใครบอกวูจูบันบิชรอีนะจงเปลี่ยนตรงนี้คือในฐานะที่วาญิบเลยบิชรอีอัลกิฟายะตีอินอาลิมาบิดาลิกะอักษรมินวาฮิดินฟันยูกอยิดวูจูบันบิชรอีหุกมการเปลี่ยนตัวนี้หุกมการยับยั้งความชั่วเนี่ยเป็นวาญิบตามหลักการชะเราะห์แต่ว่าอาลัลกิฟายะห์เป็นฟัรดูกิฟายะห์อินอาลิมาบิดาลิกะอักษรมินวาฮิดินถ้าหากว่าเขารู้ถึงความชั่วนั้นมากกว่า1คนถ้าเกิดว่ามีคนรับรู้ว่าในบ้านของเรามีคนทำความชั่วมากกว่า1คนการห้ามปรามนี้ก็ถือเป็นฟัรดูกิฟายะห์หมายความว่าถ้ามีคนหนึ่งคนใดในบ้านของเราไปห้ามปรามแล้วไปทำการเปลี่ยนแปลงแล้วเราก็ถือว่าปล่อยไปด้วยแต่ถ้าเรารู้อยู่คนเดียวอันนี้ก็เป็นฟัรดูอินละwa illa dan jika tidak wa illa ay wa illam yu'lam aksara min wahidin แต่ถ้าว่าเขาไม่รู้ไม่รู้ถึงการเกิดความชั่วในหมู่บ้านของเรานั้นอักษรมินวาฮิดินมันมากกว่า1คนล่ะไม่รู้ถ้าหากว่าเขาไม่รู้ถึงการเกิดมาเสียนั้นมากกว่า1คนไอ้เบียอันอะไรเบียอันอุลิมะว่าเบียอันอาลิมะวาฮิดุนฟะกัตหมายความว่าด้วยการที่ว่าเขารู้เพียงแค่คนเดียวรู้เพียงแค่คนเดียวเรารู้อยู่คนเดียวฟะฮุวะมาก็yaituอัตตะกีรูฟัรดูไอนินดังนั้นการเปลี่ยนแปลงการยับยั้งความชั่วนั้นเป็นฟัรดูอีนเลยฟัรดูไอนินbaik fa illam yastati' maka jika tidak kuasa la ia yaman ดังนั้นถ้าว่าเขาไม่มีความสามารถไม่มีความสามารถไออัตตะกีเราะห์บินยาดีหากว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความชั่วนั้นของมุงการนั้นด้วยกับมือฟาบิลิซานีไอฟันยูกอยิรฮุบิลิซานีดังนั้นเขาจงเปลี่ยนแปลงของมุงการนั้นด้วยกับลิ้นของเขาไปบอกไปกล่าวเขาไปเตือนเขาแต่ถ้ายูกอยิรฮุบิยาดีนี่คือไปทุบทิ้งเลยจับคว้างเลยยิบมาเลยยึดมาเลยนั่นคือถ้าว่าเรามีอำนาจมีความสามารถเช่นเราเป็นตำรวจเราเป็นนายเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเราเป็นกำนันเราเป็นอบตเรามีอำนาจใครทำอะไรเราไม่ได้อันนั้นก็ให้เราอยู่ก็ยึดบิยาดีนะแต่ถ้าว่าเรามีความสามารถก็ฟาบิลิซาข้างในบอกว่าฟาอิลลัมยัสตาติยะอันอิงการะบิยาดีดังนั้นถ้าว่าเขามีความสามารถที่จะปฏิเสธด้วยกับมือล่ะด้วยกับมือตัสรีดคำว่าลัมยัสติยะbi an khasya dengan bahwa takut la ia seorang lahaqa dararin ด้วยการที่เขากลัวว่ามันจะติดตามมาซึ่งอันตรายจะเกิดอันตรายตามมาหมายความว่าถ้าหาไปทุบโต๊ะพวกนี้ไปหยิบเครื่องขวดเหล้าแน่นอนเดี๋ยวอันตรายต้องตามมาแน่บีบาดาดีกับร่างกายของเขาเอาอาคิริมาลีเอาอัคริมาลีหรือว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะมาเอาทรัพย์สมบัติของเราไปทำลายบ่อนเหล้าของมันเดี๋ยวมันก็จะมาทุบรถของเรามาทุบ
บ้านของเราว่าไปหรือมันก็จะมาเอาทรัพย์สมบัติของเราไปอันนี้เขาเรียกว่าเราไม่มีความสามารถที่จะทำลายด้วยกับมือถ้าแบบนั้นก็ฟาบีดีไซน์ฟาบีดีไซน์จงยับยั้งจงห้ามปากของมุขะนั้นด้วยกับลิ้นfa illam yastati' lah maka jika tidak kuasa la iyo karena บอกว่าไอซาลิกะรายการอินกาบิลิซานีดังนั้นถามว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะห้ามปากด้วยกับลิ้นล่ะฟาบิกอนบิไอฟันยูกยิรหุบิกอนบิดังนั้นเขาจงเปลี่ยนแปลงของมุขะนั้นด้วยกับหัวใจของเขาท่านไหนบอกว่าอะไรยุงกิรหัวเขาจงปฏิเสธความของมุขะนั้นด้วยกับหัวใจของเขาbi ayyakrahu zalika wa ya'zima an law qadira alaihi bi qaulin aw fi'lin azalahu li'annahu yajibu karahatul ma'siyati farradi biha syarikun li fa'ilihi wa hadha wajibun ala kulli ahadin bi khilafil ladzina qablahu Wadhalika dan benar demikian itu zalika ay an ingkaru bin qanbi lin ajzi anhu bi ghairihi และสำหรับสิ่งดังกล่าวนั้นก็คือการที่เราปฏิเสธด้วยกับหัวใจเพราะเราอ่อนแอเราอ่อนแอจากการปฏิเสธด้วยกับอื่นจากหัวใจลินajzi anhu anit tarjid bi ghairihi ghairi qanbiเรามีความสามารถเราก็ทำได้แค่หัวใจเท่านั้นเองจะลงว่าสิ่งดังกล่าวนี้อัพอุนอีมานเซอร์ดอฟอีมานนั่นคืออีมานขั้นต่ำสุดท่านบอกไออักลลูฮูอักลุนอีมานซามารตันไอ้นั้นถือเป็นอีมานที่ต่ำสุดแล้วถือว่าต่ำสุดของอีมานแล้วซามารตันในด้านผลของมันในด้านความสำเร็จที่เราจะได้รับถือว่าต่ำสุดแล้วRawahu dalam riwayathu akan dikatakan hadis Muslim oleh Imam Muslim. As-sani ay al-hadits as-sani an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah ma min nabiyyin ba'asahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummati hawariyunaแท้จริงนะท่านนบีได้กล่าวว่ามามินนบียินมินซาอิดะ tidak ada seorang nabi ไม่มีนบีสักคนหนึ่งba'asahullahu fi ummatin yang telah membangkithu dia akan nabi oleh Allah Taala fi ummatin pada satu umat ไม่มีนบีหนึ่งนบีคนหนึ่งคนใดซึ่งที่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทำการแต่งตั้งเข้ามาให้แก่อุมัตของเขากอบลีดูฮูรูdaripada akuก่อนจากฉันไม่มีนบีสักคนหนึ่งเลยก่อนจากฉันเนี่ยซึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้แต่งตั้งเข้ามาให้แก่อุมัตไม่มีหรอกอิลลากานะละฮูเว้นแต่ว่าจะมีให้แก่นบีเท่านั้นมินอุมมะติ daripada umat ya umat nabiเว้นแต่ว่าจะมีให้แก่นบีท่านนั้นจากอุมัตของเขาฮาวาริยูนจะมีพวกฮาวาริยูนทุกๆนบีเนี่ยจะต้องมีฮาวาริยูนจะต้องมีฮาวาริยูนแม้กระทั่งฉันเองก็ยังมีฮาวาริยูนฮาวาริยูนคือใครล่ะฮาวาริยูนก็คือเนี่ยยะนีคุลาซออุลอัมบียะคุลาซออุลอัมบียะก็คือผู้ที่บริสุทธิ์ใจกับท่านนบีคนที่ว่าจริงจังจริงใจกับท่านนบีจะต้องมีแต่ละนบีเขาจะมีฮาวาริยูนพวกที่ว่าจริงใจบาลาว่านบีไปไหนไปกันตายกับท่านนบีกันเลยจะมีพวกแบบนั้นพวกที่ว่าถวายชีวิตให้กับท่านนบีเลยพวกฮาวาริยูนพวกที่บริสุทธิ์ใจกับท่านนบีถ้าเป็นนบีของเราก็เช่นอบูบักรนบีไปไหนไปนั้นนบีอยู่คนเดียวในถ้ำอบูบักรเข้าไป
เป็นเพื่อนเราอะไรพวกฮาวารีอยู่พวกที่ว่าจริงจังจริงใจไม่ใช่ว่าคบทีคบเพื่อผลประโยชน์ไม่ใช่แล้วก็วะอัศฮาบุนนะวะอัศฮาบุนต่อไปที่ฮาวารีอยู่และเว้นแต่ว่าจะมีให้แก่นบีเหล่านั้นนะอัศฮาบุนนะมีพรรคพวกนะมีเพื่อนฝูงนะมีซอฮาบะห์ยะคูดูนะyang mengambil mereka ituนะอัศฮาบบิสุนนะติสุนนะตินบียินนะซึ่งที่พวกเขานั้นจะยึดเอาแนวทางของท่านนบีเหล่านั้นจะมีมิตรสหายที่ยึดถือเอาแนวทางของนบีของพวกเขาแล้วก็วายะกตาดูนบีอัมรีบิอัมริลละ dan mengikut mereka itu nabi amri amrillah และพวกเขาก็จะตามกับคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาซุมมะ kemudian nah innaha ya karena innaha dan qissah nah innaha an qissahแต่ข้างในเขาก็บอกว่าอินนัลอุมมะแท้ที่จริงแล้วเนี่ยแท้ที่จริงแล้วอินนัลกิสซะอินนัลอุมมะแท้ที่จริงแล้วอุมมะที่อยู่ก่อนจากฉันเนี่ยอินนาอุมมะตินกับลีนแท้จริงแล้วอุมมะที่อยู่ก่อนจากฉันเนี่ยตัครุฟูmengganti min ba'dim kemudian daripada mereka itu ashab จะมีการทดแทนภายหลังจากพวกเขานั้นคูลูฟุนคูลูฟุนแปลว่าปังกันติยะฮัดผู้ทดแทนที่ชั่วจะมีการทดแทนผู้ที่ชั่วขึ้นมาหมายความว่าหลังจากหมดยุคนี้ไปคนชุดนี้ไปก็จะมีผู้ที่มาทดแทนที่เป็นชั่วๆยากูลูนะberkata mereka itu khuluf ซึ่งที่พวกเขาเหล่านั้นจะกล่าวว่ามาลายัฟอาลูakan barang yang tidak berbuat mereka itu กล่าวกับสิ่งที่พวกเขานั้นไม่ได้ทำพวกครุพวกทดแทนคนรุ่นหลังที่ชั่วๆพวกเขานั้นจะกล่าวในสิ่งที่พวกเขานั้นไม่ได้ปฏิบัติแล้วก็วายัฟอาลูมาลายุมารูdan berbuat oleh mereka itu khulufมาลายุมารุดอาการบารางyang disuruhkan mereka ituและพวกเขาก็จะปฏิบัติในสิ่งที่ไม่ถูกใช้กล่าวในสิ่งที่ไม่ทำในสิ่งที่ไม่ถูกใช้อันนี้ก็เรียกว่าคนรุ่นหลังผู้ที่มาทดแทนที่ว่าชั่วๆในแต่ละยุคแต่ละยุคมันจะมีแบบนั้นfaman jahadahum biyadihi maka barang siapa jahada memeranglah ia yaman hum akan mereka itu biyadihi dengan tangannya tangan man ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่ว่าต่อสู้กับพวกเขาบิยาดีด้วยกับมือของเขาฟาฮัวมุมินุนmaka yaituมันเนี่ยมุมินดังนั้นบุคคลดังกล่าวนี่ถือเป็นคนที่มุมินว่ามันจาฮะดะฮุมบิลิซานิและบุคคลใดก็ตามที่ว่าต่อสู้แก่พวกเขาบิลิซานิด้วยกับลิ้นของเขาฟาฮัวมันนั้นมุมินว่ามันจาฮะดะฮุมบิกอนบิฟาฮัวมุมินwa laisa wara'a dzalika dan tidak ada di belakang demikian itu และไม่มีหลังจากสิ่งดังกล่าวแล้วzalika ai karahatin munkari การรังเกียจของมุงกัรบินกอนบีด้วยกับหัวใจไม่มีหลังจากสิ่งดังกล่าวแล้วก็คือการที่เรารังเกียจของมุงกัรด้วยกับหัวใจ
ไม่มีแล้วหลังจากสิ่งเนี้ยมีนันอีหม่านdaripadaอีหม่านถือว่าไม่อีหม่านแล้วต่ำกว่านี้ถือว่าไม่เป็นการอีหม่านแล้วฮับบะตุคอรดาลินฮับบะตุคอรดาลินsatu biji sawi isim laisa ไม่มีแม้แต่ว่าเราว่าเท่าผงธุลีนะไม่มีแล้วน้ำหนักจากการอีหม่านเนี่ยแม้แต่นิดนึงก็ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้วหลังจากสิ่งดังกล่าวเนี่ยก็คือหลังจากที่เรารังเกียจของมุขดุกับหัวใจเนี่ยไม่มีแม้แต่ฮับบะตุคอรดาลินน้ำหนักเท่ากับเม็ดผักขมเม็ดผักขมจากการอีหม่านไม่มีแล้วเพราะนั้นถือว่าต่ำสุดแล้วbaik rawahu telah meriwayatkan akan dengan hadis Muslimun oleh Imam Muslim as-salisu ay an haditsus salisu an abil walid Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu Ubadah niเป็นahli madhab Syafi'iyah qala Ubadahได้กล่าวว่าบายะนา telah kami angkat janji พวกเรานั้นได้ทำข้อตกลงรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเรานั้นได้ทำข้อตกลงได้ทำข้อสัญญากับท่านนบีบายะนาอะลัสซัมอิกะตัดmendengar บนการเชื่อฟังในสิ่งที่ท่านนบีพูดวัตตออาติdan ke atas taat และบนการตามในสิ่งที่นบีใช้Asam wa ta'at fil usri pada ketika kesusahan ในตอนที่เราพบความยากลำบากในตอนที่เราลำบากเราก็จะฟังเราก็ตออัตต่อท่านนบีแล้วก็วันยุสรีdan pada ketika kemudahan และในตอนที่เรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุขสบายพวกเราก็จะอยู่บนการฟังและก็บนการตออัตต่อท่านนบีวันมันชาตีไอวะฟินมันชาตี dan pada masa kerajinanและในตอนที่เรามีความขยันพวกเราก็จะฟังแล้วก็จะตออัตต่อท่านนบีวัลมักรอฮีdan pada masa kebencian และตอนที่เรามีความเบื่อหน่ายตอนที่เรารังเกียจตอนที่เราเบื่อหน่ายตอนที่เราเกียจค้านแล้วเนี่ยเราก็จะเชื่อฟังแล้วก็ตออัตต่อท่านนบีวะอะลาอาซารตินอะลัยนาwa ala ตัวนี้อัตที่ ala sam'i ไอวะบายะนะรอซูลุลลอฮ์ซัลลัมอะลาอาซารตินอะลัยนาและพวกเราเนี่ยได้ทำข้อตกลงทำข้อสัญญาต่อท่านนบีบนอาซารตินบนการอาซารตินนี่แปลว่าอัติติซอดบินมุชตาริกก็คือการที่ketentuan seorang dengan benda yang dikongsi ก็คือการที่คนคนหนึ่งนั้นเอามาเป็นของส่วนตัวเอามาเป็นของส่วนตัวกับของที่เป็นของส่วนรวมเอามาเป็นของส่วนตัวกับสิ่งที่มันเป็นของหุ้นส่วนกันเรียกของอิติซอสบินมุชตาริกalaina ke atas kamiหมายความว่าไงหมายความว่าคนคนหนึ่งนั้นทำการจำกัดของส่วนรวมเป็นของส่วนตัวคือให้ของส่วนรวมนั้นเป็นของส่วนตัวคือเมื่อนบีตัดสินอย่างไรก็เป็นไปอย่างนั้นนบีตัดสินว่าของนี้อยู่กับเจ้าก็เอามาอยู่กับเรานบีตัดสินว่าของนี้เปลี่ยนไปอยู่กับมัชยุคอื่นละก็ตามท่านนบีอันนี้เขาเรียกว่าอาซารอตินาอะไรนะคือจะไม่มีการคัดค้านสมมติว่านบีบอกเอาม้าคนนี้ให้กับคนนี้ม้าของส่วนรวมใช่ไหมม้าคนนี้สงครามคนนี้ได้ม้ามา3 ตัวเอาม้าคนนี้ให้อยู่คนนี้ก่อนม้าคนนี้ให้อยู่คนนี้แหละนี่เขาเรียกว่าอาซารอติน
แต่ว่าถ้านบีจะมีการเปลี่ยนแปลงจากกรรมสิทธิ์ของเขาไปยังคนอื่นเขาก็พอใจหรือว่าพอใจแล้วก็วะอะลาอัลลาตุนาซิอัลอัมรอะห์ละฮูวะอะลาตัวนี้ก็อัตที่อะลาตัวก่อนไอวะบายะนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะลาอัลลานูนาซิอัลอัมรke atas bahwa tidak kami merembut al-amra.และพวกเราสัญญาต่อท่านนบีว่าพวกเราเนี่ยจะไม่แย่งชิงกันจะไม่แย่งชิงกันกับอะไรกับคำสั่งต่อผู้ที่มีสิทธิหมายความว่าถ้าหากว่านบีใช้ให้เราตามใครเชื่อฟังต่อใครพวกเราก็จะไม่แย่งชิงกันจะไม่แย่งชิงกันพวกเรานั้นจะไม่แย่งชิงกับคำสั่งต่อผู้ที่มีสิทธิ์แล้วก็ไม่นบีเมื่อนบีแต่งตั้งใครเป็นผู้นำพวกเราก็จะตามพวกเรานั้นก็จะตามอิลลาอันตะเราmelainkan bahwa melainkan bahwa ตายไปแล้วขณะบอกมินซินอัมเว้นแต่ว่าอิลลาอันตะเรากุฟรันเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าlihat illa antara kufran bawahan เว้นแต่ว่าอันนั้นตรงนั้นมานอตาเราแล้วตัวนั้นเขาแปลเป็นตาโมโตเระหรือว่าตัวนั้นดูสินะindakum di sisi kamu minallahi ta'ala fi kufran burhanun เว้นแต่ว่าถ้าหากว่าพวกเราเห็นว่าผู้นำคนนั้นได้ปฏิบัติกับการกุฟรที่ชัดเจนindakum di sisi kamuรู้ว่าจะแปลว่าท่านเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าตาเราบาวกามูเลยฮะเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายเห็นมันซินอัมรีผู้ที่ว่าเป็นเจ้าของคำสั่งเนี่ยผู้นำเนี่ยนะกุฟรอนเขานั้นเป็นกุฟูรเขานั้นได้ปฏิบัติของที่มุกเป็นกุฟูรได้ปฏิบัติกับมัสยิดบาวาฮันยังซอฮิรปฏิบัติมัสยิดที่ชัดเจนเลยindakum di sisi kamu nanti sejak malingkan bahwa kamu taruh pada kamu malingkan bahwa kamu lihat yakni min zin amri จากผู้ที่เป็นเจ้าของคำสั่งบรรดาผู้นำเว้นแต่ว่าถ้าว่าสุดเจ้าเห็นผู้นำเนี่ยกุฟรอนได้ปฏิบัติของที่กุฟูรของที่เป็นมัสยิดบาวาฮันอย่างซอฮีฮ์ที่ชัดเจนindakum di sisi kamu minallahi ta'ala minallahi ta'ala daripada Allah Ta'ala จาก Allah Ta'ala แล้ว fihi fi kufri เนี่ยบุรฮานมีหลักฐานชัดเจน
พอความผิดที่เขาทำเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจนจากอัลเลาะห์ตะอาลาเช่นว่าผู้นำไปทำซินาซะแล้วหรือผู้นำไปกินเหล้าแล้วไปลักขโมยซะแล้วถ้าอย่างนั้นก็เรานั้นก็จะไม่ตามแล้วเรานั้นก็จะแย่งชิงเรานั้นก็จะแย่งชิงอำนาจนั้นมาจากเขาก็คือจะปลดเขาลงจากตำแหน่งแต่ถ้าว่าเขาไม่มีความผิดพวกเราก็จะไม่แย่งชิงให้เขาเป็นไปผู้นำนั้นให้เขามีสิทธิ์ไปในการเป็นผู้นำพวกเราแต่ถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลายเห็นว่าผู้นำผู้นั้นปฏิบัติความชั่วชัดเจนซึ่งที่ว่ามีหลักฐานชัดเจนจากอัลเลาะห์ตะอาลาว่าสิ่งนั้นคือเป็นมัสยิดเป็นความผิดแต่อย่างนั้นก็ไม่ต้องอะไรไม่ต้องต่ออะไรไม่ต้องการก็คือว่าให้ปลดเขาออกจากตำแหน่งเลยคือแย่งชิงตำแหน่งการเป็นผู้นำของเขามาได้เลยว่าอัลาอันนะกูละว่าอัลาตัวนี้อัตติอัลซัมอีไอวะบายะนารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและพวกเรานั้นได้ทำสัญญาข้อตกลงกับท่านนบีเนี่ยอัลาอันนะกูละke atas bahwa kami berkataว่าพวกเรานี้จะกล่าวจะพูดบิลฮักกิdengan perkara yang hak กับสิ่งที่เป็นของฮักของที่เป็นของสัจธรรมaina ma kunna di mana adalah kami itu di mana ada kami ไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าพวกเราจะอยู่ที่ไหนนั้นพวกเราจะพูดความจริงแล้วก็ลานะคอฟุฟิลลา tidak kami takut kerana Allah Taala พวกเรานั้นจะไม่กลัวพวกเรานั้นจะไม่กลัวเพื่อ Allah Taala lau matalaim mencela akan mencela bagi orang yang mencela พวกเรานั้นจะไม่กลัวกับการประณามของผู้ที่ประณามเพื่อ Allah Taala พวกเราจะไม่กลัวใครจะประณามใครจะว่าอะไรในการพูดฮักของพวกเราในการพูดสัจธรรมของพวกเราก็จะไม่กลัวจะไม่สนใจหรอกการประณามของผู้ที่ประณามมุตตะฟะกุนอะลัยไอฮาซาลหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยอันมันชาตูวันมักรอฮุบิฟัตฮิมีไมฮิมาอ่านด้วยกับฟัตตะมีมของทั้งสองลาฟายbaca dengan fathah akan dua mim bagi kedua yo hima an mansyat wan makrah an mansyatu wan makrah fathah mim maf'ul ai fi sahli pada yang mudahในสิ่งที่ง่ายๆตอนที่เราพบความง่ายดายเราก็จะอารัซัมอิวันตออะห์จะอยู่บนการเชื่อฟังและบนการตออะห์wasabi wasabi yakni pada masa payah ในช่วงเวลาที่ว่ายากลำบากsabi as-sahli นี่กับya an-mansyat wasabiกับya makrah wal asaratu dan bermula asara itu cambua asarah ala asaratin ala asaratin alaina cambua asarah ก็คือว่าอันอิกติซอสบินมุชตาริกะบินมุชตารอกีก็คือการที่เราเอาเป็นของส่วนตัวทำให้เป็นของส่วนตัวกับของที่หุ้นส่วนwaqad sabaqa bayanuha dan sesungguhnya telah terdulu oleh kayataan yo asarahแท้จริงแล้วได้ผ่านพ้นมาแล้วนะการอธิบายถึงอัสรอเนี่ยมานอมันแปลว่าอะไรผ่านมาแล้วบาวาฮันล่ะบิฟัตฮินบาอันมุวะฮะดะอ่านด้วยกับฟัตตะห์บาที่มีจุดเดียววะบะดะฮะบะดันบาวาวนหลังจากบามีวาวบาวาซุมมาอาลิฟนหลังจากนั้นก็อาลิฟล่ะหลังจากวาวแล้วก็หลังจากวาวแล้วก็อาลิฟล่ะซุมมาฮาอุนมุฮมาลาตุหลังจากนั้นก็ฮาyang tidak bertitikฮาที่ไม่มีจุดบาวาฮันไอซอฮิรอนแต่ว่าพวกท่านจะเห็นว่าผู้นำนั้นทำความชั่วที่บาวาฮันไอซอฮิรอนชัดเจนลายะตามิรุตะฮวีรันยัง tidak boleh ihtimal iyoอันกุฟรูดซึ่งที่ว่าไอ้การกุฟรูดนั้นมันไม่สามารถจะตะเว้นไปอื่นได้แล้วลายะตามิรุตะฮวีรันยัง tidak menerima tahwil la iyo
yang tidak boleh ihtimal ia ya kufur คือมันชัดๆแน่ๆชัดเจนแล้วihติมานอื่นไม่ได้แล้วตีไปทางอื่นไม่ได้แล้วเว้นแต่ว่านั่นคือความชั่วแล้วhadisที่188อัลรอบิอันฮะดีสุรรอบิอันนุอ์มานนิบนิบาชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกล่าวนบีได้กล่าวว่ามัซารุลกออิมิฟีฮุดูดิลลาห์upama orang yang mendirikan pada sekatan Allah Taala upama เปรียบเทียบผู้ที่ดำรงไว้ผู้ที่ดำรงไว้ขอบเขตที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางไว้เช่นของวาญิบอุปมาผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางขอบเขตเอาไว้wal waqi'i fiha dan yang jatuh yakni orang yang buat kesalahan และผู้ที่ว่าทำความผิดบุคคลทำความผิดฟีฮุดูดิลละห์ในขอบเขตที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้วางไว้ถ้าจะเปรียบเทียบระหว่างคนที่ว่าปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์และบุคคลที่ทำความผิดทำมะซิยะฮ์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแล้วเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบคนสองคนนี้นะว่าเราคนดีคนชั่วเนี่ยกะมาซาดิกอมินitu seperti upama satu kaumก็เปรียบก็อุปมาดุจดังกลุ่มชนหนึ่ง istahamu yang buat undi mereka itu kaum ซึ่งที่พวกเขานั้นได้ทำการจับฉลากกลุ่มชนนั้นเขาได้ทำการจับฉลากกันขึ้นมาอาลาซาฟีนาตินกาตัสกาปันบนเรือลำหนึ่งจับฉลากกันว่าใครนั้นจะได้อยู่ชั้นบนใครนั้นจะอยู่ชั้นล่างfasara ba'duhum maka telah jadi oleh setengah dari para mereka itu ankum danนั้นก็ปรากฏว่าส่วนหนึ่งจากกลุ่มชนนั้นa'laha sebelah atas ya safinahได้อยู่ด้านบนwa ba'duhum asfalaha dan setengah mereka itu ankum asfala sebelah bawahแล้วก็ส่วนหนึ่งจากพวกเขานั้นก็อยู่ด้านล่างมันก็ผลของการจับฉลากออกมาแล้วว่ากลุ่มนี้อยู่ชั้นบนกลุ่มนี้อยู่ชั้นล่างส่วนหนึ่งชั้นบนแล้วก็ส่วนหนึ่งชั้นล่างฟะกานัลลซีฟีอัสฟาลิฮาดังนั้นบรรดาบุคคลซึ่งที่ว่าอยู่ชั้นล่างของเรือเนี่ยอัสฟาลิฮาอัสฟาลิซาฟีนะอิดัสตะกอมินันมาอิapabila menuntut cebok minan ma'i daripada airเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่พวกเขานั้นต้องการที่จะตักน้ำพวกที่ชั้นล่างเนี่ยเมื่อหนึ่งเมื่อใดที่พวกเขานั้นต้องการที่จะตักน้ำเนี่ยมัรรูอาลามันฟอกะฮุมlalu oleh mereka itu alladzina fi asfaliha ala man fawqahum di atas mereka yang di atas mereka ituพวกเขานั้นก็ต้องผ่านไปเราเดินขึ้นไปอย่างพวกที่อยู่ชั้นบนพวกที่อยู่ชั้นล่างเวลาต้องการน้ำก็ต้องปีนขึ้นไปชั้นบนfaqalu maka berkata oleh mereka itu alladzi fi asfaliha หลังจากนั้นพวกที่อยู่ชั้นล่างของเรือก็กล่าวว่ากล่าวกับพวกเขาว่าเราอันนาคอรักนาถ้าหากว่าแท้จริงแล้วพวกเราเนี่ยทำการเจาะฟีนาซีบีนาในส่วนของพวกเราเนี่ยคอรกอนซาตูลูบังเจาะรูขึ้นมารูนึงฟีนาซีบีนาก็คือชั้นล่างนี่ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยทำการเจาะในส่วนของพวกเราก็คือในชั้นล่างนี่แหละคอรกอนเจาะรูขึ้นมารูนึงวะลัมนุซิฟาวกอนาแล้วก็พวกเรานั้นก็ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ที่อยู่ชั้นบนมาก็ไม่ต้องไปรบกวนเขาไม่ต้องไปเคาะประตูเรียกเขาว่าเราจะมาเอาน้ำไม่ต้องเจาะมันข้างล่างนี่แหละเวลาเอาน้ำจะได้สบาย
นะไม่ต้องไปรบกวนพวกอยู่ชั้นบนแล้วทีนี้ฟาอินตารกูฮุมดังนั้นถ้าหากว่าmeninggal oleh mereka itu nah taraku ai ahlul ulwi นะดังนั้นถ้าหากว่าพวกที่อยู่ชั้นบนเนี่ยเขานั้นละทิ้งนะลวกปล่อยหุมakan mereka itu nah ahlas sufli นะปล่อยกับพวกที่อยู่ชั้นล่างหมายความว่าปล่อยให้พวกชั้นล่างเนี่ยทำการเจาะเรือถ้าหากว่าพวกอยู่ชั้นบนไม่มาทำการห้ามปรามปล่อยให้พวกที่อยู่ชั้นล่างทำการเจาะเรือด้านล่างวามาอารอดูnah dan barang yang berkehendak oleh mereka itu ahlul ulwi ahlus sufli นะและสิ่งซึ่งที่ว่าพวกที่อยู่ชั้นล่างต้องการนะถ้าหากว่าพวกที่อยู่ชั้นบนนั้นทิ้งนะให้พวกที่อยู่ชั้นล่างนั้นทำตามสิ่งที่พวกเขาต้องการอะไรละมาอารอดูเนี่ยไอมินคอรกิสซาฟีนะก็คือการเจาะเรือเนี่ยนะถ้าหากว่าพวกที่อยู่ชั้นบนเนี่ยยอมให้พวกอยู่ชั้นล่างปฏิบัติตามสิ่งที่เขาต้องการก็คือการเจาะเรือhalaku nasya binasa oleh mereka itu nah mereka itu anqum แน่นอนกลุ่มชนดังกล่าวนี่เขาจะต้องพบกับความเสียหายยามีอันสักกันทั้งหมดเลยไม่ใช่เฉพาะพวกที่อยู่ชั้นบนหรือพวกอยู่ชั้นล่างอย่างเดียวหากแต่พวกเขานั้นจะได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยทั้งชั้นบนและก็ชั้นล่างเลยwa in akhadhu dan jika mengambil mereka itu ahlul ulwi และถ้าหากว่าพวกที่อยู่ชั้นบนเนี่ยเขาจับala aidihim ke atas tangan-tangan mereka itu ahli sufli นะถ้าหากว่าพวกที่อยู่ชั้นบนเนี่ยเขาทำการจับมือกับพวกที่อยู่ชั้นล่างนะประคับประคองกันนะไม่ยอมให้อะไรพวกที่อยู่ชั้นล่างจะเจาะเรือก็ไม่ยอมให้เจาะเรือนะจับมือซึ่งกันและกันว่าพวกท่านทั้งหลายอย่าเจาะเรือเลยเวลาต้องการน้ำก็ให้มาเอาข้างบนนั่นแหละอดทนหน่อยสบัดหน่อยอย่าทำการเจาะเรือนะจับมือซึ่งกันและกันnajau nescaya melepas mereka itu ahlul unwi najau wa najau แน่นอนพวกเขาเหล่านั้นรู้อันเกาก็ได้นะnajau nescaya melepas mereka itu an kaum แน่นอนกลุ่มชนดังกล่าวนะเขาก็จะได้รับความปลอดภัยยามีอันทั้งหมดเลยทั้งชั้นบนและก็ชั้นล่างก็จะได้รับความปลอดภัยแต่ถ้าว่าฉันใดก็ฉันนั้นบุคคลที่ว่าทำความดีและบุคคลที่ทำความชั่วถ้าหากว่าบุคคลที่ทำความชั่วปล่อยให้ถ้าบุคคลทำความดีเนี่ยปล่อยให้กับบุคคลที่ทำความชั่วทำตามสิ่งที่ต้องการเขาก็จะพบความเสียหายแต่ถ้าหากว่าเขาตักเตือนบุคคลที่ว่าทำความดีตักเตือนบุคคลทำความชั่วจับมือไปด้วยกันเขาก็จะได้ความสำเร็จRawahul Bukhari telah meriwayatkan akan dengan hadis oleh Imam Bukhari Al-qa'imu fi hududillah maknahu makna Al-qa'imu fi hududillah maknahuสำหรับความหมายของคำว่าอันกออิมุฟีฮูดูดิลลาเนี่ยมะนาหูมะนะมะนาหูมะนะกอลิฮิอันกออิมุฟีฮูดูดิลลาคำพูดของท่านนบีนะที่บอกว่าอันกออิมุฟีฮูดูอันกออิมุฟีฮูดูดิลลาเนี่ยเปรียบเทียบบรรดาผู้ที่ว่าดำรงไว้ซึ่งขอบเขตของอัลเลาะห์ตะอาลานะความหมายของมันแปลว่าอันมุงกิรุละฮาก็คือผู้ที่ปฏิเสธผู้ที่ปราบปรามละฮาดิฮูดูดิลละให้แก่ขอบเขตของอัลเลาะห์ตะอาลาผู้ที่ห้ามปรามให้แก่ขอบเขตของอัลเลาะห์ตะอาลาหมายความว่าใครก็ตามที่เขาไม่ปฏิบัติเขาก็ไปห้ามปรามใครก็ตามที่ไม่ปฏิบัติขอบเขตของอัลเลาะห์ตะอาลาเขาก็ไปทำการห้ามปรามแล้วก็อันกออิมุฟีดัฟอิฮาและความหมายของมันแปลว่าผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งการผลักดัฟอิฮาดัฟอิฮูดูดิลละการผลักกับขอบเขตของอัลเลาะห์ตะอาลาวะอิซาลาติยาdan mahilangnya mahilang hududillah
และการขจัดให้หายไปกับขอบเขตของอัลเลาะห์ตะอาลาอันมุงกิรุนะฮะอันกออิมุฟีดับอิฮาผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งการพักพักหมายความว่าใครก็ตามที่จะมาทำให้หายไปทำให้เสียไปกับขอบเขตของอัลเลาะห์ตะอาลาเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมบอกว่าเช่นเดียวกันเราอยู่ในสังคมเดียวกันหากไม่สนใจกันปล่อยตามใจตัวใครตัวมันแน่นอนจะต้องพบความเสียหายร่วมกันเวลาอัลเลาะห์ตะอาลาลงบาลาก็คือโดนทั้งหมดวันนี้เราคนทำดีเราไม่ห้ามปรามคนทำความชั่วเวลาอัลเลาะห์ลงบาลามาก็โดนทั้งหมดฉะนั้นหะดีษนี้ต้องการที่จะส่งเสริมกระตุ้นเราให้ไปสู่การอะไรสั่งใช้ทำความดีแล้วก็ห้ามปรามจากการทำความชั่ววันมุราดุบินฮุดูดิมานะฮัลลอฮุอันฮูจุดมุ่งหมายคำว่าฮุดูดก็คือบารังyang telah melarang oleh Allah Taala anhu anma ก็คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาห้ามจากสิ่งนั้นwastahamu ay iktara'u บทอุนดี mereka itu pun ทำการจับฉลากกันKemudian kata al-khamisu an ummil mu'minin wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma inna nasta'udzi'uka ma 'allamtana farudhu ilayna inda hayatina ilayk wa la tastansana ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin.